เมื่อคุณไปเดินแถวริมแม่น้ำฮิโรเซคาวะในเขตคันโตถ้าคุณตั้งใจฟังดีๆคุณจะได้ยินเสียงนั้นเสียงของแซกโซโฟนดังสะท้อนมาจากทางต้นแม่น้ำในเมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นจะมีชายคนหนึ่งเป่าแซกโซโฟนอยู่บริเวณแม่น้ำฮิโรเซคาวะคนนี้น่ะคือมิยาโมโตะไดนักเรียนม.ปลายปี 3ซึ่งใช้เวลา 3 ปีในการซ้อมเป่าแซกโซโฟนเพราะเป้าหมายสูงสุดของเขาน่ะเหรอก็คือการเป็นนักดนตรีแจ๊สมืออาชีพนอกจากการเป่าแซกโซโฟนแล้วไดก็ยังอยู่ชมรมบาสเกตบอลและทำงานพิเศษที่ปั๊มน้ำมันประจำเมืองโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยไดเป็นคนสดใสมีทัศนคติที่ดีขยันทำงานมากๆเป็นที่รักแก่ทั้งเพื่อนฝูงและผู้ร่วมงานของเขาไดน่ะแอบชอบเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามิวะเธอคนนี้อยู่ชมรมว่ายน้ำซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็กุ๊กกิ๊กน่ารักขึ้นพัฒนาไปตามลำดับส่วนเพื่อนๆของไดน่ะเหรอแม้จะเฮลดูเกเรแต่ก็เป็นคนดีสนับสนุนเพื่อนในทุกๆด้านและนี่คือเรื่องราวของ Blue Giant นะครับมังงะเกี่ยวกับดนตรีแจ๊สซึ่งตัวเราเนี่ยผู้อ่านจะได้ติดตามเรื่องราวของไดเด็กหนุ่มที่มีความฝันตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นวัยตาน้องพัฒนามาเรื่อยๆจนกลายเป็นนักดนตรีมืออาชีพนะครับโดยในระหว่างนั้นน่ะจะเป็นการเดินทางของเขาเองเขาจะได้พบเจอกับผู้คนหลายๆคนพบเจอกับศิลปินหลายๆท่านแล้วก็เก็บทุกๆอย่างมาเป็นประสบการณ์ชีวิตมาพัฒนาฝีมือของตัวเขานะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบดนตรีแจ๊สครับอย่างศิลปินที่ผมชอบเนี่ยก็มีบิลซีแวนมีเชดเดเกอร์จอห์นโคเทรนซันนี่โรลลิงมีเดฟบูเบรกอีกคนนึงที่เป็นนักเปียโนสุดยอดสแตนเกสก็ดี ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วขอแนะนำอัลบั้มแจ๊สที่ค่อนข้างชอบฟังนะครับก็จะมี The Black Saint and the Sinner Lady ซึ่งเป็นเพลง4เพลงนะครับของชาวมิงกัสอยู่ในอัลบั้มนี้โดยในแต่ละเพลงเนี่ยจะเพิ่มความยิ่งใหญ่อลังการขึ้นเรื่อยๆอีกอัลบั้มหนึ่งที่ผมชอบก็คือ A Love Supreme เป็นอัลบั้มของจอห์นโคเทรนนะครับซึ่งตัวเพลงนี้เองเนี่ยค่อนข้างคล้ายๆกับ The Black Saint เหมือนกันที่จะเป็นเพลงเดิมซ้ำแต่ว่าในแต่ละเพลงเนี่ยจะมีความหมายแตกต่างกันไปอาจจะเลยเถิดไปกันใหญ่เอาเป็นว่ากลับมาที่มังงะก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ Blue Giant นะครับผมเนี่ยเชิญชอบเรื่องนี้ตรงที่มันเป็นเรื่องราวของ Underdog ครับเราจะได้เห็นเด็กหนุ่มที่ค่อนข้างที่จะไม่มีประสบการณ์แต่ว่าค่อยๆพัฒนาตัวเองเตะตาใครหลายๆคนมากขึ้นจนตัวเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตผมชอบเรื่องอะไรประมาณนี้มากเลยครับและยิ่งตัวละครเองเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งน่าเอาใจช่วยผมก็ยิ่งชอบครับพวกคุณเคยตั้งใจพยายามทำอะไรสักอย่างมากๆไหมครับไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมสอบการพยายามออกกำลังกายติดต่อกันทุกวันการควบคุมอาหารการกินการตื่นเช้ามาเพื่อกดบัตรคอนอย่างผมเองก็เพิ่งพลาดคอนนนทนนท์ไปอะครับการต่อกันพาแบบ perfect gate หรือจะเป็นการซ้อมดนตรีเพื่อนำไปแสดงในสถานที่ต่างๆผมมั่นใจว่าพวกเราทุกคนต่างก็เคยทำเรื่องอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วอย่างนั้นก็เรื่องนึงอะแหละอย่างผมเองผมก็เคยพยายามฝึกวาดรูปอย่างหนักเพราะอยากจะเป็นนักวาดการ์ตูนความรู้สึกที่ต้องการจะเก่งขึ้นทำให้สิ่งนั้นสำเร็จด้วยดีผมว่ามันเป็นอารมณ์ที่รีเลทได้ง่ายที่สุดและเข้าถึงพวกเรามากที่สุดและสิ่งนี้ก็เป็นธีมหลักของเรื่อง Blue Giant เลยเพราะไดใฝ่ฝันที่จะเป็นนักดนตรีแจ๊สหลังจากที่เขาได้ฟังไลฟ์สดกับเพื่อนตอนอยู่ม.4 และเริ่มฝึกเป่าแซกโซโฟนหลังจากที่ได้ค้นพบตัวเองในปีเดียวกันเจ้าตัวฝึกเป่าโดยที่ไม่รู้เลยว่าโน้ตแต่ละตัวอ่านยังไงศัพท์เทคนิคก็ไม่รู้แต่ไดนั้นฝึกโดยการฟังเพลงและอิมโพไว้การเป่าจากทำนองต่างๆซึ่งเขาได้ฝึกมาเป็นเวลา3 ปีไม่มีวันหยุดพร้อมตั้งแต่หลังเลิกเรียนไปจนถึงยามค่ำคืนความพยายามเหล่านี้ได้ถ่ายทอดออกมาผ่านรูปภาพที่สวยงามและทรงพลังอย่างเช่นดนตรีแจ๊สถ้าคิดว่า Blue Giant เนี่ยเป็นข้ออ้างให้ผมเนี่ยมาพูดอวยเกี่ยวกับแจ๊สแล้วก็ใช่แหละครับใช่แต่แจ๊สเจ๋งจริงครับแต่มันไม่ใช่แค่เหตุผลนั้นอย่างเดียวแจ๊สเป็นช่องดนตรีที่เกิดขึ้นในนิวออร์ลีนส์ประเทศอเมริกาในช่วงศตวรรษที่19และ20ซึ่งตัวแจ๊สเองนั้นก็ต่อยอดมาจากดนตรีคลาสสิกของทางฝั่งยุโรปและเพลงโฟล์คของทาสคนดำที่โดนส่งตัวมาที่อเมริกาตัวเพลงนั้นค่อนข้างยากในการจำแนกแต่สิ่งที่ทุกเพลงแจ๊สมีก็คือแจ๊สอิมโพไวเซชันหรือการด้นสดในเพลงที่จะเล่นจะเรียกว่าโซโล่ก็ได้นะครับกล่าวกันว่าทุกเพลงในไลฟ์สดของแจ๊สแม้ว่าจะเป็นเพลงเดียวกันแต่ทุกๆครั้งที่ฟังก็จะไม่มีสิ่งใดเหมือนกันเลยเนื่องจากเพลงแจ๊สไม่มีโน้ตที่ตายตัวศิลปินแต่ละคนก็จะมีความสร้างสรรค์ในการเล่นที่แตกต่างกันออกไปตามสไตล์ของตนทุกๆครั้งที่ไปคอนเสิร์ตแจ๊สคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณไม่ได้ฟังเพลงซ้ำแน่ๆด้วยเหตุนี้สังคมของแจ๊สจึงถูกเรียกได้ว่าเป็นสังคมแบบ survival of the fittest ถ้าคุณไม่เก่งจริงคุณก็ไม่มีวันโตและวิธีที่จะทำให้คุณเก่งขึ้นโดยที่ไม่ได้หวังพึ่งพรสวรรค์มาตั้งแต่แรกคือการที่คุณจะต้องมีพรแสวงมากพอที่จะดันตัวคุณไปถึงจุดนั้นให้ได้
ได้วอลเตอร์ธีโอดอร์โรเลนส์หรือซันนี่โรเลนส์เขาคือเด็กหนุ่มจากเมืองนิวยอร์กที่ในปัจจุบันได้กลายเป็นนักดนตรีแจ๊สระดับตำนานเทียบเคียงชาร์ลีย์พาร์เกอร์และมาลส์เดวิสเลยซันนี่ได้เริ่มเข้าสู่วงการดนตรีหลังจบการศึกษาระดับมัธยมปลายในปี 1949 เขาได้เล่นเปียโนแซกโซโฟนร่วมกับมาลส์เดวิสชาร์ลีย์พาร์เกอร์และเทเลเนียสมังในปี 1951 ถึง 1953 และได้สร้างเพลงขึ้นชื่อของตนนั่นคือเพลง Oleo Arrogant และ Doxyซึ่งภายหลัง3เพลงนี้ได้กลายเป็นแจ๊สสแตนดาร์ดให้คนรุ่นหลังได้นำไปเล่นและต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ต่อไปซันนี่นั้นเป็นคนที่มีวิธีซ้อมแบบพุ่งเข้าชนและเป็นคนที่มีความมุมานะสูงมากในตอนเด็กๆเมื่อเขาได้รับอัลโทแซกโซโฟนมาเขาก็จะเอามันไปซ้อมเลยเป็นเวลาหลายชั่วโมงเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป่าถูกหรือเปล่าแต่ในช่วงที่ซ้อมอยู่นั้นเขาจะไขปริศนาไปกับเครื่องเป่าชิ้นนี้จากบทสัมภาษณ์ระหว่างซันนี่และเจเรมี่เอลฟิกซันนี่กล่าวว่าเสียงที่เขาเป่าออกมามันไม่เหมือนเสียงเป่าของชาร์ลีย์พาร์เกอร์สักนิดแต่วิธีการเล่นและเสียงที่ปล่อยออกมาเขารู้สึกได้เลยว่ามันสามารถสื่ออารมณ์ของตัวเขาถึงผู้ฟังได้ถ้าคุณอยากรู้ว่าวิธีการเป่าที่ว่านั้นเป็นยังไงก็ลองเช็คเพลง In a Sentimental Mood ที่ซันนี่เล่นคู่กับ The Modern Jazz Quartet ดูครับการเป่าที่นุ่มลึกคล้องไปกับเสียงใสๆของไวบราโฟนที่มิล แจ็คสันเล่นโดยส่วนตัวผมรู้สึกถึงอารมณ์ความหลงและความเหงาในเวลาเดียวกันเสียงเหล่านี้จะส่งมาไม่ได้เลยถ้าศิลปินนั้นไม่เข้าใจในตัวเพลงและเครื่องดนตรีของเขาครับนอกจากการฝึกซ้อมแล้วนั้นการด้นสดก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งของแจ๊สซึ่งตัวซันนี่ให้ความสำคัญกับการโซโล่ของตนมากและตัวเขานั้นก็ทำได้มากเกินกว่าคำว่าดีด้วยจากบทสัมภาษณ์ระหว่างซันนี่และเจเรมี่เอลฟิกเวลาซันนี่จะอิมพอไวส์เขาจะดำดิ่งลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของตนและเอ็กซ์เพรสอารมณ์ต่างๆของเขาออกมาโดยสัญชาตญาณเมื่อเขาเริ่มเล่นแล้วนั้นเขาจะปล่อยให้ร่างกายของตนขยับไปเองตัวซันนี่เองก็ยอมรับว่าการเล่นแบบนี้นั้นไม่เขาจำไม่ได้ว่าเล่นอะไรไปบ้างแต่มันก็ทำให้ทุกเซสชั่นของเจ้าตัวนั้นไม่เหมือนกันเลยสักครั้งตัวซันนี่นั้นเป็นเสมือนเป้าหมายของไดและแรงบันดาลใจของตัวละครนี้ในเวลาเดียวกันในการแสดงที่งานเทศกาลโรงเรียนอาโอบะไดได้ตัดผมทรงโมฮอคเพื่อเป็นการเดบิวต์การเล่นสดในคอนเสิร์ตใหญ่ที่โรงเรียนของเขาทรงโมฮอคนี้เป็นทรงที่ซันนี่ตัดในช่วงปี 1959 ถึง 1960 เพื่อสะท้อนถึงบรรพบุรุษของตนที่โดนพาตัวมาอย่างไม่ชอบธรรมในช่วงบุกเบิกอเมริกาจนถึงช่วงสงครามกลางเมืองทั้งสองคนแม้จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันมากแต่จุดที่เหมือนกันเลยคือการแสดงจุดยืนของตนต่อสังคมในช่วงทศวรรษที่ 1950 ถึง 1960 อเมริกาอยู่ในช่วงที่ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสีผิวค่อนข้างเป็นสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้นักเคลื่อนไหวทางสังคมเช่นดร. มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ได้จัดการเดินชุมนุมหลายที่ศิลปินผิวสีหลายคนที่ร่วมร้องเพลงแสดงจุดยืนของตนและซันนี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นการแสดงจุดยืนของตนนั้นแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่มันก็สามารถสร้างความขัดแย้งในฐานแฟนคลับของเขาได้เนื่องจากคนที่เสพเพลงของเขานั้นก็ไม่ได้มีแค่คนกลุ่มเดียวได้แสดงจุดยืนของตนให้ทุกคนในงานรวมถึงเพื่อนและครูของเขารับรู้ว่าการเดินทางของเขาที่จะเข้าสู่วงการแจ๊สนั้นไม่ได้พูดเล่นๆและในการแสดงสดที่โรงเรียนอาโอบะนี้ก็ได้เปลี่ยนทัศนคติของคนคนหนึ่งไปอิริเอะคือคนชมรมดนตรีป๊อปที่ร่วมแสดงในงานเทศกาลนี้ด้วยเนื่องจากเรียนอยู่ชั้นเดียวกันเขากับไดจึงเป็นคนรู้จักกันแต่ตัวเขานั้นไม่ได้มองเห็นพระเอกของเราอยู่ในสายตาสำหรับเขาแล้วหมอนี่ก็คือคนโง่ที่หยิบเครื่องดนตรีเพื่อเรียกร้องความสนใจหวังจีบสาวๆพอเรียนจบไปก็ไปทำอย่างอื่นทัศนคติของเขาต่อแจ๊สนั้นยิ่งแย่กว่าช่องที่ล้าสมัยไม่ใช่สิ่งที่เขาใคร่จะไปฟังแต่อย่างใดในงานเทศกาลโรงเรียนวงของอิริเอะได้ลงชื่อเป็นวงสุดท้ายหลังการเล่นของตัวเอกของเราเพื่อที่วงของเจ้าตัวจะได้เป็นวงจบและคิดว่าการที่ไดนั้นน่าจะเล่นแบบงูๆปลาๆจะยิ่งทำให้การเล่นของตนยิ่งเกทับแจ๊สจนเสียงของไดนั้นเป็นเสมือนลมที่เป่าให้วงของตนลุกโหมมากยิ่งขึ้นแต่การดูแคลนของเขานั้นก็ถูกเปลี่ยนเป็นความคาดไม่ถึงเพราะไดนั้นไม่ได้เล่นเพื่อเหตุผลง่อยๆอย่างเรียกร้องความสนใจหรือว่าจีบสาว
แค่เพียงเท่านั้น Blue Giant นั้นจะมีตอนแถมท้ายเล่มเป็นบทสัมภาษณ์ตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับไดซึ่งการสัมภาษณ์นี้จะเซตอยู่ในอนาคตที่ไดได้เติบโตกลายเป็นศิลปินแจ๊สมืออาชีพแล้วหนึ่งในผู้ที่ถูกสัมภาษณ์คืออีริเอะซึ่งตอนนี้ได้ทำงานเป็นเจ้าของร้านซูชิตัวเขานั้นได้สารภาพว่าตนดูถูกแจ๊สและไดจริงแต่การเล่นแซกโซโฟนในงานวันเทศกาลมันทำให้เขาเลิกจับกีตาร์และหันมาฟังแจ๊สตั้งแต่นั้นมาแม้กระทั่งตอนนี้ที่ร้านซูชิของเขาก็ยังมีเพลงแจ๊สเปิดคอเบาๆอยู่ก็หลังจากที่ได้อ่านบทสัมภาษณ์นั้นมานะครับก็มันทำให้ผมยิ้มออกมาเลยฮะว่ายังไงดีล่ะเป็นความรู้สึกภูมิใจมือสองเหรอแบบว่ารู้สึกดีใจแทนไดนะครับที่ตัวไดเนี่ยได้รับการยอมรับจากคนที่เขาเคยดูถูกมาก่อนรู้สึกดีอะครับที่ได้เห็นการเติบโตของไดมากขึ้นได้เห็นเขาสามารถพิชิตอุปสรรคอะไรต่างๆได้มากขึ้นยิ่งใหญ่มากขึ้นโดยรวมๆก็ประมาณนั้นแหละฮะเอาเป็นว่ากลับมาที่เนื้อหาต่อดีกว่าครับนอกจากเรื่องการตัดผมที่เชื่อมไดและซันนี่เข้าด้วยกันแล้วรูทีนการซ้อมที่หนักของซันนี่วิธีการอิมโพรไวส์ของพวกเขาทั้งคู่และบทเรียนเรื่องการเป่าที่ต้องปรับเข้าหาผู้เล่นคนอื่นๆก็เป็นสิ่งที่ทั้งคู่จำเป็นต้องเรียนรู้ดังเช่นเมโลดี้ต่อให้เพราะแค่ไหนก็ยังไม่สามารถเป็นเพลงได้ถ้ายังขาดริทึมแซกโซโฟนก็ไม่สามารถโชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มประสิทธิภาพถ้ายังขาดเครื่องดนตรีอื่นมาช่วยเสริมถ้าสิ่งที่ไดได้รับนั้นมาจากผลพวงของความพยายามถ้าอย่างนั้นอะไรคือเส้นแบ่งระหว่างความพยายามและพรสวรรค์ล่ะการที่คนเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ดีมันมาจากการที่เขานั้นได้ทำสิ่งนั้นมาอย่างยาวนานหรือว่าเขาแค่โชคดีกันนะการที่อดทนซ้อมหลายชั่วโมงในทุกๆวันนับว่าเป็นพรสวรรค์ของผู้ซ้อมที่สามารถทนกับสภาพความลำบากได้หรือว่านับเป็นความพยายามของผู้ซ้อมกันแน่คำถามเชิงปรัชญานี้เป็นรากฐานของ Blue Giant มาตั้งแต่ก่อนอาจารย์ชินิจิอิชิซึกะจะแต่งเรื่องนี้ซะอีกในช่วงเวลานั้นชินิจิอิชิซึกะกำลังเรียนมหาลัยที่ประเทศอเมริกาเขาได้เป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เรียนเอกโบราณคดีเมื่อเขาได้ถามเหตุผลกับเพื่อนคนนี้ว่าทำไมเขาถึงมาเลือกเรียนเอกวิชานี้ทั้งที่เป็นสาขาวิชาเรียนที่เป็น specialist ไม่เอื้ออำนวยต่อการหางานนักเพื่อนคนนั้นก็ได้ตอบเขาว่าเขาตัดสินใจมาเรียนเอกโบราณคดีเพราะเขาได้อ่านมังงะที่เปลี่ยนความคิดของเขาไปนั่นคือ Master Keaton ของอาจารย์นาโอกิอุราซาวะตั้งแต่นั้นมาคุณชินิจิก็ได้มีประกายความคิดว่าเราจะหาเรื่องที่เป็นจุดสปาร์คที่เชื่อมระหว่างเราและคนอื่นได้ไหมนะและถ้าเราหาประกายนั้นได้เราก็อยากเขียนมันในรูปแบบการ์ตูนเหมือนกันตัวเขานั้นเริ่มมาฝึกวาดการ์ตูนตอนอายุ29 ปีหลังจากที่เขาลาออกจากบริษัทหัวหน้าของชินิจิได้บอกกับเขาก่อนไปว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไร้ซึ่งความหวังซึ่งตัวชินิจิได้นำคำดูถูกไปเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพยายามมากยิ่งขึ้นการฝึกวาดการ์ตูนของเจ้าตัวคือการลอกลายเส้นและสไตล์ของอาจารย์นาโอกิอุราซาวะเมื่อเอา Blue Giant และ 20th Century Boys มาเทียบกันเราจะเห็นความคล้ายคลึงของงานทั้งสองงานนะครับนี่เลยตัวละครของ Blue Giant และ 20th Century Boys นะครับจะมีหน้าตาที่ไม่ได้เป็นแบบพิมพ์นิยมตัวละครของทั้งสองเรื่องจะค่อนข้างคล้ายคนจริงมากกว่านะฮะสิ่งที่ 20th Century Boys มีแต่ว่า Blue Giant ไม่มีก็คืออาจารย์นาโอกิเขาจะวาดโดยดึงเอกลักษณ์ตัวละครมามากกว่าส่วนอาจารย์ชินิจิจะวาดตัวละครที่หน้าตาดูราบเรียบไปในแพทเทิร์นเดียวกันมากกว่านะครับต่อให้ฝึกวาดมามากแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีผลงานไปโชว์ชินิจิก็ไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้เขาจึงได้ส่งเรื่องไปประกวดในงานโชคาคุคังชินคอมิกส์ครั้งที่49ซึ่งผลงานของเขานั้นได้รับรางวัลชนะเลิศไปทำให้เขาได้ทำสัญญากับสำนักพิมพ์โชคาคุคังเรื่องที่ว่าคือเรื่องสั้นชื่อ This First Step เป็นเรื่องเกี่ยวกับพนักงานสาวออฟฟิศที่ได้พบเจอกับคนงานก่อสร้างคนหนึ่งเรื่องสั้นนี้อยู่ในมังงะรวมเรื่องสั้นของอาจารย์ชินิจิชื่อโตเกียวเช็คอินตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โชคาคุคังในปี 2009 อาจารย์ชินิจิได้แต่งเรื่องสั้นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้สำคัญมากเพราะเป็นเสมือนโปรโต Blue Giant หรือเรื่องต้นแบบให้ Blue Giant ซึ่งก็คือเรื่อง Straight No Chaser โดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับชายชื่อชูเฮหลังจากเรียนจบม.ปลายเจ้าตัวก็ผันตัวไปเป็นคนส่งพิซซ่าไม่มีเป้าหมายเป็นชิ้นเป็นอันสิ่งที่คอย motivate เจ้าตัวคือสาวที่เขาชอบชื่อฮิโรมิแต่แม้จะส่งความรักไปมากแค่ไหนแต่ฮิโรมิก็ไม่แม้แต่จะอ่านไลน์เอาจริงนะเพื่อนทำใจเฮ้อหาคนอื่นน่าจะดีกว่าด้วยเหตุนี้เจ้าตัวจึงได้ไปถามฮิโรมิว่าเธอชอบผู้ชายแบบไหนสาวเจ้าจึงตอบแบบขอไปทีว่าชอบผู้ชายที่เล่นดนตรีได้ด้วยความไม่อยากเป็นเพื่อนหรือพี่ชายเจ้าตัวยังไปฝึกเรียนทำเป็นในทันทีการเรียนนี้จึงเป็นสะพานที่เบิกทางให้ชูเฮได้หลงรักแจ๊สและสนุกไปกับมันที่ผมบอกว่าเรื่องนี้เป็นต้นแบบให้ Blue Giant เพราะมีหลายๆอย่างในเรื่องที่อาจารย์ชินิจินำกลับมาใช้ใน Blue Giant ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมเป่าเครื่องดนตรีตรงเนินข้างแม่น้ำการคุยกับผู้คนเพื่อหาแรงบันดาลใจและการเล่นไลฟ์ที่ทรงพลังก่อนที่อาจารย์ชินิจิจะมาเขียน Blue
แจแอนนั้นเขาได้เขียนเรื่องยาวมาก่อนหนึ่งเรื่องนั่นก็คือกาคุซึ่งเป็นมังงะเกี่ยวกับช่วยคนในภูเขาส่วนตัวผมยังไม่เคยอ่านเรื่องนี้เลยไม่รู้ว่ามันดีแค่ไหนแต่เรื่องนี้ได้รับรางวัลมังงะไทโชในปี 2008 และโชคาคุคังมังงะอวอร์ดในปี 2009 จากบทสัมภาษณ์ระหว่างอาจารย์ชินิจิและคุณทอมมี่จากโตเกียวมังงะ/animeอาจารย์ชินิจิต้องการแต่งมังงะเกี่ยวกับแจ๊สมานานแล้วจริงๆแล้วเขาต้องการแต่งตั้งแต่ตอนลาออกจากงานนั่นแหละแต่เจ้าตัวคิดว่าฝีมือยังไม่ถึงพอที่จะแต่งมังงะแนวดนตรีให้สนุกได้เขาจึงไปแต่งแนวปีนภูเขาก่อนเพราะคิดว่าความท้าทายแบบคอขาดบาดตายเนี่ยมันน่าจะแต่งให้สนุกได้มากกว่าหลังจากกาคุจบลงในปี 2012 อาจารย์ชินิจิก็ได้ใช้ประสบการณ์และความฝันวาด Blue Giant ในปี 2013 Blue Giant ได้รวบรวมทุกอย่างที่อาจารย์ชินิจิได้พบมาในชีวิตผนวกกับฝีมือที่พัฒนามาจากการวาดมังงะหลายปีทุกๆอย่างนำมารวมกันเป็นรสชาติของชีวิตเรื่องนี้จากที่พูดถึงประวัติของอาจารย์ชินิจิมามากมายแล้วคำตอบของคำถามที่ว่าพรสวรรค์กับความพยายามมันแตกต่างกันยังไงมันอยู่ตรงไหนล่ะคำตอบนี้คุณไม่สามารถหามันได้จากประวัติของอาจารย์หรอกครับตัวอาจารย์เองก็เริ่มวาดอย่างจริงจังก็ตอนที่เจ้าตัวเกือบอยู่ช่วงวัยกลางคนแล้วการที่ตัวอาจารย์ดังขึ้นมาจากการแต่งเรื่องยาวเรื่องแรกจะเรียกว่าเป็นพรสวรรค์ก็ได้เพราะที่ญี่ปุ่นเองก็มีนักวาดการ์ตูนหลายคนที่แต่งมามากมายหลายเรื่องแต่ก็ไม่เคยดังขึ้นมาเลยอย่างอาจารย์โฮริโคชิผู้แต่ง My Hero Academia เขาเองก็วาดเรื่องยาวมา2เรื่องก่อนที่จะดังเพราะ My Hero แต่คำตอบของคำถามที่ว่าพรสวรรค์และความพยายามต่างกันยังไงมันจะไปสำคัญอะไรถ้าในตอนนั้นคุณมีความตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่คุณรักและคุณได้ทำมันแล้วการที่จะรอพรสวรรค์มาก่อนแล้วค่อยลงมือทำมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็แทนที่จะทำแค่เรื่องที่ตนเองเก่งแต่เป็นเรื่องที่ตนไม่ได้อยากทำเท่าไหร่สู้เลือกที่จะพยายามทำเรื่องที่ตนเองรักและอยากทำดีกว่าไหมครับ